พี่เรนจะได้ยินไหมวะได้ยินเด้โอเคนี่ค่ะออกจากกรุงเทพไปไหนไปนนทบุรีครึ่งชั่วโมงมันแค่ครึ่งชั่วโมงเองไปถึงแล้วก็ไปจอดรถก่อนตรงท่าเรือนะคะเพราะว่าเราจะต้องนั่งเรือข้ามฟากไปเราไปอยู่ที่เกาะเกร็ดทุกคนเราจะไปติดเกาะเราจะไปติดเกาะเอาจริงว่าตอนจองก็ไม่รู้นึกว่าแบบอยู่บนฝั่งเราอะใช่ก็คือเพิ่งรู้ว่ามันเดินไปได้เลยใช่แต่นี่คือต้องนั่งเรือข้ามไปถึงแล้วบ้านโกไลสุดยอดอันนี้ก็น่ารักจองผ่าน Airbnb ดีเลยคือของจริงน่ารักกว่าในรูปมันตั้งอยู่ริมน้ำแล้วเป็นป่าก็คือแบบดีอันนี้ก็จะเป็นโซนทางเข้าแล้วก็เป็นห้องของพี่บ้านของพี่เขานี่หน้าห้องเราแล้วก็เฮเลนี่ฉันเองสวยนะนี่ฉันเปิดให้ดู เฮ้ยมันอารมณ์เหมือนคิดถึงวิทยาใช่บ้านแบบสีฟ้าไม้ริมน้ำอะไรเงี้ยน่ารักมากก็ไปถึงก็ไม่ทำอะไรเนอะมึงไม่ทำอะไรก็นั่งโง่นั่งถ่ายรูปดูวิวแล้วก็คุยกันว่าทำไมอากาศมันดีจังวะเพราะช่วงนั้นอากาศก็ไม่ดีหมายถึงว่าที่กรุงเทพฝุ่นเยอะก็เลยลองเช็คกันเล่นๆในแอปว่าอากาศมันเป็นยังไงแล้วสรุปคือมันดีเลยอ่ะแบบเป็นสีเขียวอ่ะงงเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งคือสีส้มอยู่ตรงเนี้ยไม่สามารถเดินทางไปไหนด้วยเท้าได้เพราะว่าน้ำมันขึ้นวันนี้ก็คือถ้าจะไปเที่ยวไหนก็ต้องให้พี่เขาพาเราไปขึ้นเกาะจากอีกฝั่งหนึ่งใช่โดยขึ้นเรืออันนี้นะจ๊ะใช่แล้วจ้าพี่อิดก็คือเจ้าของที่พักนะคะก็พาเราไปส่งเขาน่ารักมากเลยเนาะเขาชิลมากโคตรดีโอเคขึ้นบกมาแล้วเราไปจักรยานใช่เราไปจักรยานกันต่อเมื่อกี้คุณพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดบนเกาะก็จะมีแต่มอเตอร์ไซค์ที่ขับได้ก็แน่แหละทางเดินก็ประมาณเนี้ยแบบเป็นทางเดินเล็กๆขับได้แค่รถเล็กอะมอเตอร์ไซค์จักรยานสกูตเตอร์อะไรก็ว่าไปแล้วคือแถวนี้มันให้ฟิลต่างจังหวัดเนาะคนเขาอาศัยอยู่แบบปลูกต้นไม้ปลูกผักตากผ้าอะไรใดแบบน่ารักอะอันนี้เราก็เตรียมจักรยานได้มาแล้วก็ปรับเบาะนิดหน่อยเพราะมันเตี้ยเกินเพราะว่าฉันนั่งไม่ได้จ้ะ เหมือนตอนไปน่านเหมือนกันนะแล้วมึงก็ขับเปลี่ยนจากอะไรนะเปลี่ยนจากมอไซค์เป็นจักรยานไม่ได้อัปเกรดเลยที่นี่แมวเยอะมากแบบแมวล้วนไม่มีหมาเราไม่เจอหมาเลยเนาะไม่เจอจ้ะแล้วเฮเลนก็แวะซื้อของค่ะเพราะร้อนดูหน้าฉันค่ะเปียกก็มีของเล่นโบราณอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ซื้อติดไม้ติดมือมานิดหน่อยแล้วก็มีทอดมันปลากายอันนี้อร่อยจริงมีคนต่อแถวซื้อเยอะอยู่เนอะตอนเราไปใช่สุดยอดแล้วรสชาติสุดยอดอีกแล้วแล้วรสชาติมันดีรสชาติแบบเหมือนไปกินบ้านญาติอะฟีลแบบทำกินกันเองโฮมเมดใช่อร่อยนี่การันตีมีร้านกาแฟจริงๆร้านกาแฟเยอะมากแต่ไม่ได้ถ่ายมาแบบร้านแบบไปนั่งได้อะใช่แล้วเราก็ปั่นกันไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าจุดมุ่งหมายสุดท้ายเราคือไปที่วัดใช่ที่วัดมันมีงาน International Art and Craft ใช่ก็จะมีผลงานของศิลปินมากมายทั้งคนไทยและคนต่างประเทศอะไรเงี้ยก็น่ารักดีนะเดินเพลินๆแล้วนอกจากงานที่เขาโชว์ก็จะมีตลาดเล็กๆด้วยนะในวัดก็เนี่ยเจอร้านนี้น้ำตาลปั้นโบราณฉันไม่ได้เห็นร้านอย่างนี้มานานมากก็ลองซะหน่อยขอให้เขาปั้นหมาให้แต่จะซื้ออย่างอื่นก็ได้นะมันก็มีรูปสัตว์อื่นๆให้ซื้อแต่ฉันอยากได้หมาเขาก็ปั้นให้แต่มันออกมาเป็นหมูน้อยเอากล้วยมาไวจังแล้วก็ซื้อกล้วยค่ะแล้วก็ไปหาอาหารกินอีกแล้วก็คือไปนั่งร้านอาหารตามสั่งเพราะว่าซื้อกินริมทางไม่พอก็นั่งกินกล้วยกินอะไรไปนี่ฉันก็โชว์ให้เห็นว่าแบบมันเปียกทุกคนมันร้อนคือตรงเนี้ยโซนข้างในเกาะที่ไม่ใช่ริมน้ำอ่ะมันก็จะมีความอบนิดนึงเนาะเพราะว่าลมมันไม่ได้โกรกเหมือนข้างนอกอ่ะเขาก็จะมีเปิดพัดลมกันเต็มไปหมดอย่างร้านนี้ก็คือพัดลมแน่นสุดอันนี้ฟ้าสั่งคะน้าไก่ใส่พริกมาแล้วก็ที่เลี้ยงสั่งกะเพราเนื้อใช่เรารีบกินรีบอัดกันไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกลับมันจะไม่มีอาหารใช่พอกลับไปที่พักแล้วก็จะหาอะไรไม่ได้แล้วก็กินไปก่อนเลยแน่นๆพอกินข้าวเสร็จเดินไปต่อยนิดนึงก็จะเจอบ้านไม้สีดำๆอันนี้ชื่อว่าร้านเวทนั่นแหละค่ะ
คนแถวนี้เขาจะเรียกกันว่าร้านเวทนะคะเป็นร้านคราฟต์เบียร์คาเฟ่มีสแน็คนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดใครอยากกินอาหารนะสามารถสั่งทานตามสั่งที่เรากิน เมื่อกี้ได้ ใช่แล้วก็บอกให้เขาไปส่งที่เวทได้ แต่บรรยากาศชิลนะบรรยากาศร้านไม่วุ่นวาย ใช่บรรยากาศดีมากคือถ้าเกิดใครมาเกาะเกร็ดก็จะนึกถึงชิดเบียร์ ใช่ร้าน ใช่ไหม เบียร์ ก็ร้านนี้ก็เป็นร้านดังของที่นี่คนก็จะเยอะแน่นๆบรรยากาศคึกครื้นหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบแบบเงียบๆสงบๆมานั่งฟังดนตรีนั่งคุยเพลิน ก็ต้องที่นี่ ก็ต้องที่นี่แล้ววิวดีมากเป็นแบบแม่น้ำแล้วก็เป็นเรือเป็นกิจกรรมแอคทิวิตี้ทางน้ำ ใช่ใช่มีน้องหมา ใช่มีน้องหมาด้วยคือเขาก็มาเล่นน่ารักอ่ะคือนั่งดูเพลินมากเพราะว่านอกจากที่เขาเล่นกันตรงเนี้ยมันก็จะมีเรือขนส่งเรือ ใช่ คน เรือหางยาวขนส่งเรือทั่วไปไม่รู้มีทุกเรือ มีทุกเรือนั่นแหละค่ะ ก็ดีค่ะเพลินๆบรรยากาศดีเสร็จแล้วเราก็กลับที่พักเนาะเพราะว่าจริงๆตั้งใจจะไปดูพระอาทิตย์ตกแต่ไม่ทั แต่ น ว่าไม่ทัน นั่งเพลินนิดนึงก็ได้ภาพมาอย่างที่เห็นนะครับก็สวยดีเป็นแบบช่วงที่พระอาทิตย์มันรับไปแล้วท้องฟ้าก็เป็นส้มๆชมพูเบา ท้องฟ้าเปลี่ยนสีไปเรื่อย ๆสบายก็คือพอไปถึงที่พักก็ไปนั่งต่อ ๆนั่งเหมือนเดิม นั่งเหมือนเดิม เพิ่ม นั่ง เติมคือยุงเยอะหน่อยพอตกกลางคืน ใช่ตอนกลางคืนก็จะยุงเยอะเฮ้ยมีคนจุดพลุด้วยจำได้ ใช่ใช่โคตรแรนดอมอ่ะอยู่ดีก็แบบมึงพ่อ อะไรก็ไม่รู้ ถ่ายทัน งงๆ ด้วยนะ ใช่ตอนกลางคืนก็อาบน้ำทาครีมอะไรปกติเฮเลนก็นอนวาดรูปไม่ได้ทำอะไรเลย นิดหน่อย ตัดภาพมาก็ไม่ทำอะไรอีกนอนเล่นโทรศัพท์กลัว ใช่นอนเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อย นอนคุยนอนอะไรเอาจริงมันสบายนะเราชอบมูดนี้มากอะเพราะว่ามันไม่เครียดดิ ใช่อยากทำอะไรก็ทำจะคุยกันก็คุยไม่คุยก็ไม่ต้องคุยสิ่งหนึ่งที่เราทำคือเรากินอีกรอบ ใช่เรากินอีกรอบกำลังจะพูดเลยตกดึกก็คืออะไรมายงชิด เนาะ อุ้ยเปลือกไม่เปรี้ยวเปลือกอร่อย กำลังดีอ่ะ อร่อยมากลูกเป้งว่ะ โอ้แซ่บ ก็กินเสร็จสักพักหนึ่งก็นั่งเล่นเนอะนั่งเล่นทำอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วก็นอน ใช่ ตื่นเช้ามาก็เราตื่นกันประมาณ 6 โมง 6 โมงเช้า เพราะเราอยากดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ไม่เห็น ก็ดูแมวดูอะไรไปแทนแมวแถวนี้ก็อินดี้ แบบเล่น อินดี้และขี้อ้อน อินดี้ขี้อ้อนน่ารักเอาอีกไหมเอาอีกไหมค่ะรับแขกเก่งจริงเว้ยมื้อเช้าเขาก็ทำข้าวต้มกุ้ยให้แล้วก็มีปลาท่องโก ใช่แล้วอร่อยเลยรสชาติเหมือนเดิม กันเองฟิวกินบ้านญาติสำหรับทริปนี้เอาจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะเพราะรู้สึกว่ามันก็เหมือนยังอยู่ในกรุงเทพด้วยซ้ำถึงแม้จะเป็นนนทบุรีสำหรับเรามันก็ยังเป็นเมืองอยู่อะมันยังเป็นโซนเมืองอะไรเงี้ยตอนขับรถมายังเป็นเมืองอยู่เลย แค่ข้ามแม่น้ำมาก็รู้สึกต่างอย่างไม่น่าเชื่อเราเลยรู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันมันเหมือนได้ get away จริงๆได้มาอยู่กับน้ำกับต้นไม้กับบ้านไม้น่ารักอาหารง่ายๆเนี่ยรู้สึกการพักผ่อนมันก็ง่ายแค่นี้เองนี่หว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะมาเที่ยวแบบไม่เสียเวลามากขี้เกียจเดินทางอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นการเที่ยวที่เร็วและได้อะไรกลับไปแบบเต็มๆนะสำหรับเรารู้สึกว่าได้พักจริงๆอะไรเงี้ยเป็นช้อยที่ดีหวังว่าจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย